อันนี้ออเดอร์ตอนบ่ายนะครับเนี่ย4 โมงเย็นแล้วอีก4 ตัวนะไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะลูกค้าเรามารอรับแล้วครับไงใครสนใจก็ติดต่อมานะเสียหายซ่อมฟรีนะครับของที่นี่แต่ว่าก่อนจะซื้ออย่าลืมนะต้องเป็นเบอร์นี้นะครับดูให้ชัดเจนนะครับเบอร์นี้บ้านเลขที่และที่อยู่ให้ชัดเจนนะก่อนจะซื้อถ้าลงท้ายด้วยเบอร์อื่นไม่ใช่ของผมนะครับผมบอกก่อนเดี๋ยวมันมีก๊อปปี้กันได้เสียหายและประกันซ่อมฟรีครับอันนี้ไปแล้ว6 ตัวนี่ตัวที่10เสร็จนี่10 ตัวแล้ววันนี้นะครับลูกค้ากำลังมาอีก2 เจ้าปราจีนกรุงเทพไม่ได้โมนะมาดูที่บ้านถามจริงสนใจติดต่อมานะครับ